สวัสดีครับมาต่อกันด้วยการตั้งค่า Network ให้กับ NAT Synology นะครับตัวนี้เป็น Synology DS420 Plus นะครับซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ผมมีการประกอบแล้วก็ติดตั้ง DSM 7.1 ให้ชมเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ตั้งค่า IP นะตอนนั้นเป็น IP แบบ Dynamic ซึ่งปล่อยจากเราเตอร์อยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เราจะมาทำความเข้าใจแล้วก็มาดูว่าเราจะตั้งค่า IP ให้กับ LAN แต่ละขาแต่ละเส้นแต่ละพอร์ตนะครับของ Synology ซึ่งมี2พอร์ตแบบไหนบ้างก่อนอื่นก็ต้องกลับมาจุดเดิมนะเพื่อที่จะมาดูว่าตอนนี้ Synology ของเราได้เป็น IP เบอร์อะไรนะครับผมมีการรีบูตปิดและเปิดใหม่ซึ่งเข้าใจว่าพอเวลาผ่านไปหรือแม้แต่บางท่านก็แล้วแต่ก็อาจจะไม่ได้ IP เดิมด้วยซ้ำไปนะครับวิธีหาให้พิมพ์ไฟล์ synology.com นะครับ finds.synology.com ตามนี้นะครับพิมพ์เลย enter เลยนะครับเขาก็จะวิ่งไปหาใน Network สแกนจริงๆเขาก็เข้าเว็บแล้วก็โหลดโปรแกรมมาเล็กๆนะครับแล้วก็มาสแกนตอนนี้ผมมี Synology อยู่ทั้งหมด2ตัวนะครับเป็นตัวใหม่ก็คือ DS420 Plus แล้วก็ตัวเก่าเป็นDS220 Plus นะครับซึ่งผมพอเห็นอยู่แล้วว่า DS420 Plus ของผมต่ออยู่กับวง7สักขาหนึ่งตอนนี้ได้ IP 247248เข้าใจว่าตัวนี้นะผมก็ลองเชื่อมต่อเลย Connect เลยครับก็จะเข้ามาหน้าล็อกอินนะครับก็ Advanced Go to เลยไม่เป็นไรครับโอเค IT Home 420นะครับวิธีหาก็จะประมาณนี้เขาจะสแกนหาใน Network เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็ใส่ User ที่เคยสร้างเอาไว้ครับ Password ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเป็นแบบ Two Factor Authent นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดเป็น Two Factor Authent เพื่อความปลอดภัยอีกทีหลังนะครับหลังจากที่เข้ามาแล้ว IP ยังไม่รู้เลยว่าตอนนี้เป็น IP แบบ Dynamic หรือผมเผลอฟิกไปแล้วหรือเปล่านะครับมาดูกันการตั้งค่า IP ให้เข้ามาที่ Control Panel ครับหลังจากนั้นก็มาที่ Network ตัวนี้นะครับจริงๆผมก็จะมาทยอยทำให้ดูแต่ละพาร์ทแต่ว่าในส่วนของการนำเสนอชุดนี้ผมจะทำเป็นแต่ละเรื่องไปเรื่อยๆนะครับในการตั้งค่า Network ก็แท็บ Network ตรงนี้จะมีจุดหลักๆที่เราจะต้องตั้งค่าก็คือส่วนแรกก็คือเป็นชื่อของอุปกรณ์นะครับชื่อของ NAS ปกติแล้วเวลาเราใช้ซอฟต์แวร์สแกนใน Network เวลาเขาถามชื่อมาเราจะใส่เป็นชื่ออะไรก็ได้ผมใส่เป็นแบบนี้นะครับแล้วในส่วนถัดมาตัว DNS เราจะตั้งค่าอัตโนมัติหรือว่าจะระบุนะครับถ้าเราจะใช้ DNS ของ Google ก็ระบุไปเลย 8.8.8 นะครับแล้วก็ 9.9.9 ประมาณนี้ Quad 9 นะครับส่วนอื่นๆเราใช้ค่า default ไปก็ได้นะครับจะมีฟังก์ชันเด็ดๆก็คือ enable IP conflict detection เนี่ยแบบเนี้ยนะครับเขาจะมีฟังก์ชันที่ฉลาดของเขาแหละเพื่อที่จะบอกว่าถ้า IP conflict นะให้ตัวอื่นใช้ไม่ได้ประมาณนี้ลองทดสอบแล้วก็ลองใช้งานดูนะครับแต่ผมใช้ default หมดเลยส่วน proxy ถ้าต้องการจะออกเน็ตจะใส่ proxy อะไรบ้างเวลาที่องค์กรมี proxy ป้องกันออกเน็ตจะต้องใส่ user password ก่อนก็จะต้องใส่ตรงนี้แหละครับใส่ user เพื่อ authent ออกเน็ตเพื่อโหลด patch อะไรพวกนี้แต่ของผมอยู่บ้านนะก็ไม่ต้องใส่หรือจะเป็น small office ที่เราไม่ได้ต้องล็อกอินด้วยพาสเวิร์ดเนี่ยก็ไม่ต้องใส่นะครับเราไม่ต้อง connect proxy เอาออกเลยใช้แค่นี้ก็พอนะครับส่วน default gateway ตอนนี้ที่เขาได้ IP มาเขาจะให้ LAN ไหนออกก่อนเนื่องจาก IP เป็นเบอร์เดียวกันนะครับเราไม่จำเป็นต้องสลับนะตรงนี้สลับเราไม่ต้องสลับก็ได้หรือจะสลับก็ได้ถ้าจะให้ LAN 1ออกเป็นอันดับแรกก็สลับมาแบบนี้เพื่อความสวยงามนะครับแต่จริงๆเกตเวย์ขาออก IP เดียวกันนะครับแท็บแรกเสร็จแล้วประมาณนี้นะครับแอปพลายไปก่อนก็ได้จริงๆไม่มีอะไรเปลี่ยนครับเล็กน้อยนะครับ IP ไม่เปลี่ยนถัดไป Network Interface ครับตัวนี้ DHCP มาระบบ DHCP ของตัวเราเตอร์แจกมาให้นะครับเราจะฟิกด้วยซึ่งการฟิกจะมีอยู่2ที่นะครับจุดแรกก็คือฟิกที่ตัว NAT นี่เลยนะครับแล้วอีก
จุดหนึ่งก็คือเราจะไปฟิกในเราเตอร์ด้วยผมชอบทำ2 ส่วนนะครับเนื่องจากว่าบางทีคอนฟิกหลุดแล้วพวกนี้ตัวเราเตอร์ก็ยังฉลาดพอที่จะจ่าย IP ให้กับ MAC address เดิมของพอร์ต LAN ทั้ง2 พอร์ตของ Synology นะครับผมชอบทำดับเบิลเลยทั้งคู่เลยดีกว่านะครับมาส่วนแรกขยายดูก่อนก็ได้นะครับตรงนี้นะผม edit เลยครับพอร์ต LAN 1นะครับผมจะแมนนวลตอนนี้เป็นที่ CPU เขาจะเปลี่ยนได้นะครับการตั้งค่า IP ของ NAS เนี่ยจะต้องฟิกนะครับจะฟิกแบบ static assign ก็คือให้ระบบเราเตอร์ฟิกให้ก็ได้หรือเราจะฟิกทั้ง2 จุดก็ได้ผมจะฟิกแบบเนี้ยคือ use manual แล้วก็กำหนดเลยครับผมจะเปลี่ยน IP ใหม่นะครับเป็น230เป็นขา1นะครับเกตเวย์เบอร์เดิม DNS ก็เบอร์เดิม Set as default gateway ก็คือตัวนี้แหละนะครับ 7.1 โอเคทุกอย่าง default หมดครับเท่านี้ IPv6 ไม่แก้ไม่ต้องเปลี่ยนครับ IPv6 ถามว่าเปิดไหมผมไม่เปิดนะจริงๆออโต้ไว้ก็ได้แต่ผมไม่ได้ใช้ก็ไม่เปิดเลยนะครับไม่จำเป็นโอเคขา1นะครับเป็น IP230 โอเคมีการแอพพลายครับฉะนั้น LAN 1จะหลุดไม่เป็นไรรอสักครู่นะครับมาแล้วเขาเปลี่ยนให้ด้วยนะครับ230นะก็ล็อกอินใหม่ปกติแล้วล็อกอินใหม่แน่ๆอ้าวไม่ต้องโอเคดีเยี่ยมเลยครับเหมือนเซสชันยังอยู่นะครับ230แล้ว Connect อยู่นะครับเป็น Static IP แล้วตรงนี้เรียบร้อยขา1นะครับส่วนพอร์ต2คุณจะตั้งแบบไหนก็ได้นะครับเบอร์อะไรก็ได้ตามที่ชอบถ้าเกิดพอร์ต LAN 1หลุดหรือถูกถอดคุณก็ยังมีพอร์ต LAN 2เอาไว้ใช้อยู่อันนี้คือแบบแรกนะครับเดี๋ยวผมจะเซตเป็นเบอร์ที่2เลยเอาง่ายไว้ก่อนเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายๆเร็วๆตัวนี้ก็เป็น231ครับ231 DNS server ก็ตัวเดิมตัวนี้ไม่ต้องเซตเป็น default gateway นะครับ gateway ก็คือเบอร์เมื่อสักครู่แต่จริงๆ gateway เดียวกันแหละนะครับไม่มีผลอะไร IPv6 ก็ปิด off โอเคผมใช้ภาษาง่ายๆนะบางทีอาจจะดูบ้านๆนิดนึงนะครับให้เข้าใจง่ายๆก็พอเรียบร้อยครับ230 231ลองปิงดูนะครับ230มาแล้วพร้อมใช้231ก็โอเคครับได้ทั้งคู่เสร็จแล้วการตั้งค่า IP ในชุดแรกก็เรียบร้อยครับในการตั้งค่าอีกส่วนนะครับนอกจากการตั้งค่าแบบเบสิกนี้ก็จะมีในเรื่องของการ create VPN profile เพื่อให้เชื่อมต่อ VPN ไปยังปลายทางให้ NAS คุยกับเป้าหมายได้นะครับคุณสามารถสร้าง VPN ได้ก็กด create VPN เขาก็จะมี VPN ปกติแล้วตรงนี้สามารถสร้างในเมนูอื่นได้นะครับไม่ใช่เมนูนี้อย่างเดียวในส่วน VPN ก็ได้แอป VPN นะครับแต่ตรงนี้เขามีมาให้แบบนี้ก็เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีในภายหลังนะครับแต่อีกส่วนก็จะเป็นเรื่องของ create bone ครับตัวโบนลองสังเกตดูก็จะมี Link Aggregation เป็นการรวบ2ลิงก์เพื่อใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับตัวนี้แล้วแต่คุณชอบเลย Active Standby ก็ได้หรือจะเป็น Adaptive Load Balance ก็ได้นะครับผมจะลองใช้ Adaptive Load Balance ให้ดูนะครับ Next ประมาณนี้นะเขาจะใช้พอร์ต LAN ทั้ง LAN 1 LAN 2มาเพื่อที่จะทำ Aggregate กันทำงานควบคู่กันไปโดยIP จะใช้ก็คือ230เบอร์นี้นะครับ Set Default Gateway เรียบร้อยดันโอเคเขาจะเปิดบน Interface นะครับ Do you want to proceed ทำต่อไหม Yes ครับเขาจะ Apply Network ต่อไปอุปกรณ์เราจะเป็นแค่230ครับทำงานที่ LAN ทั้ง2เส้นนะครับซึ่งการตั้งค่าตัวนี้ก็ส่วนใหญ่เป็นที่นิยมในองค์กรใหญ่ๆครับแต่ถ้าเป็นองค์กรเล็กๆหรือที่บ้านผมใช้แค่พอร์ต LAN เส้นเดียว
แต่จริงๆเสียบไว้ทั้งคู่นะครับลองสังเกตดูตอนนี้ IP เบอร์230ก็ยังออนอยู่นะครับ230ออนอยู่ปกติลองดู231นะครับยังอยู่ไหมไม่อยู่แล้วครับ231ถูกดึงไปใช้เป็นตัว aggregate แล้วนะครับลองมาดูที่ Network Interface ครับสังเกตดูบน1มาแล้วครับแบบนี้เลยนะบน1ประกอบไปด้วยพอร์ต LAN 1 LAN 2นะครับควบคู่กันไปใช้ทั้งคู่เขาจัดการเองนะครับถือว่า LAN เส้นใดเส้นหนึ่งหลุดไปได้ไม่มีปัญหาความเร็วอยู่ที่ 2,000 เมกะบิตเปอร์เซกก็คือ2กิกนั่นเองโดยประมาณนะครับแต่ถามว่าสวิตช์ของคุณทำงานได้หรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะเรียบร้อยการตั้งค่า LAN นะครับโอเคอีกจุดครับเป็น Open vSwitch Setting ซึ่งถ้าคุณใช้ Virtual Machine Manager ของ Synology ครับถ้าคุณ install ซอฟต์แวร์แล้วก็เปิดใช้งานคุณสามารถที่จะตั้งค่า vSwitch เพื่อใช้งาน IP อื่นๆเพื่อทำอะไรพวกนี้ได้อีกนะครับตัวนี้เป็นฟังก์ชันถัดไปที่จะพูดถึงในโอกาสหน้าคลิปหน้านะครับ Traffic Control เราสามารถสร้าง Traffic Control Policy ได้นะครับ Create Port All Port และพวกนี้ครับคุณสามารถที่จะ Select เป็นกลุ่มเอาไว้ทั้งหมดแล้วก็ควบคุมความเร็วการันตีความเร็ว Maximum นะครับหรือจะเฉพาะบางพอร์ตเพื่อที่จะให้ทราฟฟิกวิ่งได้เท่านั้นเท่านี้นะครับตัวนี้เป็น1ชุดคุณสามารถสร้างได้เรื่อยๆนะครับชุดนี้1บรรทัด1รูอีกชุดหนึ่งอีก1รูเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับประมาณนี้แต่ผมไม่ค่อยชอบสร้างหรอกไอ้ตัวนี้ผมไม่ใช้นอกจากคนที่สตรองจริงๆคนที่ต้องการที่จะควบคุมแต่ละเซอร์วิสต่างๆที่จะวิ่งเข้าออก NAS สามารถตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับถัดมา Static Route ครับStatic Route Table ตรงนี้เป็นการบอกว่าเวลาที่ NAS จะวิ่งไปหา Destination หรือปลายทางอื่นๆแต่ละ Network แต่ละ Subnet ให้เขาวิ่งออกทางไหนเวลาที่เราให้ NAS ตัวนี้เชื่อมต่อ Gateway เข้าไปหาออฟฟิศใหญ่ Head Office สำนักงานใหญ่ครับเราสามารถตั้งค่า Destination เป็น IP ของสำนักงานใหญ่ Subnet Mask Gateway เพื่อให้ NAS ของเราหรือสวิตต่างๆที่อยู่ใน NAS เนี่ยวิ่งไปยังปลายทางนี่คือข้อดีของ NAS Synology ที่เขาสามารถทำได้หลากหลายฟังก์ชันมากนะครับอินเทอร์เฟซก็คือมีบอล1อย่างเดียวก็คือขาเดียวนั่นแหละตอนนี้เป็นพอร์ต1กับพอร์ต2ทำงานควบคู่กันไปนะครับเพื่อวิ่งไปยังปลายทางซึ่งเขาจะวิ่งไปขา VPN หรือขาไหนก็แล้วแต่ที่เขามี routing table อยู่ตรงนี้ตามลำดับออเดอร์คุณสามารถตั้งค่าได้นะครับแต่ผมขออนุญาตข้ามนะถ้าเกิดว่าท่านใดมีคำถามเชิงลึกผมสามารถอธิบายได้ผมอาจจะทำคลิปให้ในภายหลังถ้าเกิดมีใครทักมาเดี๋ยวผมขอเสริมคลิปอีกทีนึงนะครับเนื่องจากไม่ให้ยาวจนเกินไปถัดมาครับเมนู connectivity ผมก็ไม่ค่อยได้ตั้งค่าอะไรนะครับตัวนี้ผมก็ให้เป็นค่า default ไปซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้ไปยุ่งกับเขานะครับเวลาที่จะมีการคุยหรือจะ handshake อะไรพวกนี้ก็ปล่อยให้เขาหน้าที่ปกติมี header อะไรพวกนี้ default ไปนะครับก็มีเพียงเท่านี้กับการตั้งค่า Network ครับจุดเด่นๆก็คือนี่แหละครับที่ทำเป็นบน1 Link Aggregate นี่แหละนะครับหรืออีกจุดหนึ่งถ้าคุณต้องการที่จะ dial PPOE หรือเป็น VPN Profile ไปยังปลายทางไหนก็แล้วแต่เนื่องจากว่า NAS ของเราออนอยู่บน Network ตลอดเวลาอยู่แล้วเขาสามารถเชื่อมต่อไปยังปลายทางได้เพื่อให้ NAS ส่งข้อมูลหรือเพื่ออะไรก็แล้วแต่เราสามารถสร้าง VPN Profile ได้นะครับตัวนี้VPN Profile ถ้าเป็น OpenVPN คุณก็ไป Export Config จากปลายทางนั่นแหละมาแล้วก็ Import เข้า NAS Synology ตัวนี้เพื่อให้เขาสามารถ VPN ได้เหมือนที่เราทำกับเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเครื่อง PC ที่เวลาที่เราต้องการหมุน VPN ไปยังปลายทางนะครับสามารถเป็น PPTP ก็ได้แต่ว่าตัวนี้ Secure น้อยหน่อยตัวนี้ OpenVPN ก็ได้ต้องมีค่า Config นะครับหรือจะเป็น IPsec ก็ได้นะครับได้หมดเลยซึ่งเป็นความยืดหยุ่นที่ Synology NAS ทำมาให้จริงๆมีอีกเยอะครับเราค่อยๆพูดกันไปทีละหัวข้อนะครับก็ประมาณนี้สำหรับการตั้งค่า NAS Synology นะครับอีกส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเราจะต้องตั้งค่า Fix IP หรือ Static Assign ให้ Assign IP เบอร์เดิมกับ MAC Address เดิมของพอร์ต LAN ทั้ง2พอร์ตของ Synology NAS DS420 Plus นะครับ
ผมเข้ามาที่ Synology Router ซึ่งผมเคยรีวิวไปแล้วผมใช้ตัวนี้อยู่ด้วยนะครับฉะนั้นเราก็เข้ามาที่ระบบการจ่าย IP นะครับระบบการจ่าย IP อยู่ที่ไหนลองเข้ามาดูครับระบบการจ่าย IP Local Network นะครับตัวนี้เป็นแท็บนี้เป็น Local Network เป็นการจ่าย IP ของ Synology Router นะครับมาดูว่าจ่าย IP อะไรบ้างตัวนี้เป็นการตั้งค่านะครับส่วนการจ่าย IP ก็คือ DHCP Client มาดูว่าก่อนหน้านี้ที่เขาจ่าย IP ให้เขาจ่ายเป็น 247.248 ตัวนี้ครับแต่ผมเปลี่ยนแล้วนะผมเปลี่ยนเป็น 230 นะครับ 230 ไม่มีใครใช้ฉะนั้นผมก็จะขอยึดเลยนะครับให้คุณกลับมาที่ NAS Synology ครับแล้วก็มาดูในส่วนของ Information Center ในส่วน System นะครับแล้วตรงเนี้ยจะเป็นข้อมูลพื้นฐานทั่วไปแล้วก็ตรงนี้เป็นข้อมูล Network ครับให้เข้ามาดูที่ข้อมูล Network อื่นๆสังเกตดูจะเห็นชื่อเห็นอะไรต่างๆนานานะครับแล้วก็บน1 Connect อยู่แล้ว MAC address สังเกตดู IP ได้เป็น 7.230 ลิงก์เป็น2 กิกเหมือนจะรวมกันแล้วก็มาดูว่า MAC address เบอร์อะไรมีการสร้างใหม่หรือเปล่านะครับลงท้ายด้วย 2D B88C นะครับ 2D B88C มาดูที่เราเตอร์ครับ 2D B88C ก็คือพอร์ตหนึ่งในนั้นนั่นเองนะครับเป็นพอร์ต IP เดิมเป็น 247 นะครับซึ่งผมก็จะ add to reservation ผม add ตัวนี้เป็น reserve เรียบร้อยแล้วนะครับสังเกตดูเป็น unlimited แล้วนะครับแต่ว่า IP เป็น 247 อยู่นะมาดูที่ DHCP reserve บ้างนะครับเลื่อนลงสุดท้ายตัวใหม่ล่าสุดเป็น 7.247 นะครับ MAC address ลงท้ายด้วย 2D B88C ขอแก้ IP เล็กน้อยเปลี่ยนเป็น 230 ผมจะให้ Synology Router ตัวนี้แจก IP 7.230 นะครับชุดนี้นะให้กับ MAC address ของพอร์ต1พอร์ต LAN 1ของ DS420 Plus นะครับเสร็จแล้ว Apply ตอนนี้ก็จะเป็น Static Assign แจกเบอร์เดิมตัวนี้คงที่ตลอดไปนะครับก็เหมือนเราฟิกนั่นแหละแบบนี้เราไม่จำเป็นต้องฟิกที่ Synology ก็ได้นะครับไม่ได้จำเป็นจะต้องฟิกที่ขา LAN 1ของ NAS Synology 420 Plus แล้วนะครับเราใช้วิธี Assign แบบนี้ก็ได้แต่ผมทำทั้งคู่เพื่อความถูกต้องชัดเจนก็ทำไปเลยทีเดียวเลยทั้งฟิก Router แล้วก็ทั้งฟิกที่พอร์ต LAN นะครับก็ประมาณนี้ผมเอาความแม่นยำมากกว่านะครับถ้าเกิดท่านใดมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าน่าจะดูได้ง่ายๆทำตามได้เลยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ